Sensory Textural Characteristic of Cooked Rice ลักษณะเนื้อสัมผัสของข้าวหุงสุกประชากรกว่าครึ่งโลกบริโภคข้าวเป็นอาหารโดยลักษณะของข้าวหุงสุกที่นิยมบริโภคจะแตกต่างกันไปซึ่งคุณลักษณะเนื้อสัมผัสของข้าวจะมีอิทธิพลต่อการยอมรับในการบริโภคโดยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่เกิดขึ้นใหม่จากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลและข้าวขาวดอกมะลิ 105 มีลักษณะเป็นข้าวเจ้าสีม่วงเข้มมีเนื้อสัมผัสเหนียวนุ่มเนื่องจากผ่านการขัดสีแค่บางส่วนเท่านั้นข้าวกล้องเป็นข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีจึงยังคงมีสารอาหารต่างๆมากกว่าข้าวขัดขาวหลายคนจึงเชื่อว่าการรับประทานข้าวกล้องเป็นประโยชน์ต่อร่างกายหลายด้านและมีเนื้อสัมผัสที่แน่นกว่าข้าวทั่วไปข้าวขาวหอมมะลิเป็นข้าวที่ถูกขัดสีไปค่อนข้างมากทำให้คุณประโยชน์ของข้าวลดน้อยลงไปและคงเหลือแต่คาร์โบไฮเดรตสูงถึง 71-77% อีกทั้งยังเป็นข้าวที่คนส่วนใหญ่นิยมบริโภคเพราะมีเนื้อสัมผัสนุ่มหอมกว่าข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าความเหนียวความนุ่มและความแข็งของข้าวแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันอย่างไรนอกเหนือจากการเซนซอรี่ที่ใช้ผู้ชำนาญแล้วเรายังสามารถวัดเนื้อสัมผัสในรูปแบบของตัวเลขที่สามารถนำไปวิเคราะห์ปรับปรุงพัฒนาและวิจัยได้ซึ่งในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกท่านไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะปุ๊กจาก Tech Quality ค่ะและที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือ Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime สำหรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารโดยในการทดสอบในวันนี้จะเป็นการทดสอบ Sensory Textural Characteristic of Cooked Rice ด้วยเครื่อง Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime ที่มี capacity อยู่ที่ 1 กิโลนิวตันเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการทดสอบตามมาตรฐาน ISO 11747 โดยสามารถเลือกวิธีการทดสอบจากไลบรารีได้เลยจากนั้นนำตัวอย่างที่เตรียมไว้มาทดสอบและอุปกรณ์ที่เราใช้จะเป็น Rice Extrusion Cell และเลือก Load Cell Capacity 1 กิโลนิวตันในการเตรียมตัวอย่างเราจะใช้ข้าวน้ำหนัก 50 กรัมจากนั้นนำไปใส่ใน Rice Extrusion Cell เงื่อนไขในการทดสอบ Test Method ความต้านทานการอัดรีดเมล็ดข้าวผ่านจานที่มีรูพุนโดยใช้แรงอัดและแรงเฉือน Rice Extrusion Cell Preload 0.5 นิวตัน Test Speed 100 มิลลิเมตรต่อนาทีกดไปที่ 90% Strainที่ได้จากการทดสอบจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อค่าที่ต่างกันเช่นสายพันธุ์และส่วนผสมของข้าววิธีการหุงข้าวอายุการเก็บเกี่ยวและระยะเวลาในการทดสอบการเตรียมตัวอย่างอุณหภูมิและความชื้นดังนั้นควรเปรียบเทียบวัสดุเมื่อทดสอบภายใต้สภาวะเดียวกันเท่านั้นโดยจากการทดสอบจะเห็นได้ว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวกล้องจะมีเนื้อสัมผัสที่คล้ายกันและข้าวขาวจะมี texture ที่รับประทานได้ง่ายกว่าจึงเป็นที่นิยมในการบริโภคซึ่งจะได้ค่า maximum load คือค่าสูงสุดบ่งบอกถึงความนุ่มของข้าวยิ่งมีค่าน้อยข้าวจะมีความนุ่มมากมีหน่วยคือนิวตัน adhesiveness คือการยึดติดเป็นเนื้อสัมผัสของอาหารแสดงการยึดติดของอาหารกับวัตถุอื่นเช่นอาหารติดเหงือกฟันเพดานริมฝีปากระหว่างการรับประทานอาหารโดยมีหน่วยเป็นแรงคูณด้วยเวลาเช่น Newton Second Hardness Work Done เป็นพลังงานยึดเกาะกันภายในเนื้อข้าวมีหน่วยเป็นแรงคูณด้วยเวลา Newton Second Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime มาพร้อมกับหัวโพรบและฟิกเจอร์ที่รองรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารยาได้หลากหลายประเภทควบคุมการทำงานผ่าน Black Hole Software ที่สามารถ Export Report และ Print Report ได้โดยตรงและยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้หัววัดในแบบต่างๆพร้อมวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบที่สามารถดูได้จากโปรแกรม Black Hole Software ได้เลยค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะเป็นการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารโดยเครื่อง Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime ของเราตัวนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ